สวัสดีครับพบกับสัญญาหมอคอมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับวันนี้เรามีกรณีซ่อมนะครับ DVD External นะครับแต่ว่าเราจะซ่อมเราจะหาตัวช็อตเนี่ยเราจะหาตัวเสียเนี่ยนะครับเราจะสร้าง power supply ก็ย้อนกลับไปคลิปเดิมนะครับตัวต้านทานปรับค่าได้ขับกระแสสูงให้โหลดนะครับเราจะใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับเราจะสร้าง power supply นะครับสร้าง power supply เพื่อเช็คปล่อยแรงดันนะครับปล่อยแรงดันเข้าไปปล่อยกระแสเข้าไปเนี่ยตามวงจรที่เขาต้องการนะครับจากนั้นถ้าเกิดว่ามันมีตัวช็อตเนี่ยนะครับตัวช็อตก็จะกินกระแสสูงนะครับก็จะดึงกระแสสูงนะครับพอดึงกระแสสูงเนี่ยมันก็จะโชว์ตัวเลขกระแสมาที่มิเตอร์นะครับก็มิเตอร์เดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะแนะนำไปทีละตัวนะครับอันนี้คือสำหรับการประหยัดงบประมาณนะครับไม่ต้องไปซื้อ power supply ราคาแพงนะครับเพื่อปล่อยกระแสนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มฝึกนะครับก็ลองมองหาสิ่งรอบตัวนะครับมองหาของเสียรอบตัวนะครับมาประยุกต์ใช้งานนะครับนั่นคือหลักการเรียนของเรานะครับเมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะไม่ลืมนะครับเราต้องเข้าใจหลักการไฟฟ้าก่อนนะครับอุปกรณ์ตัวแรกที่เราจะใช้นะครับก็คือวันนี้นะครับเราจะใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด12โวลต์5แอมป์hour นะครับ5แอมป์ชั่วโมงจ่ายแรงดันสูงสุดได้12โวลต์นะครับแต่ว่าในสภาวะที่แบตเต็มเนี่ยนะครับมันจะไปถึง14โวลต์เลยนะตัวนี้ตัวที่2นะครับ potentiometer นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบทดรอบนะครับแบบทดรอบนะครับก็จะมีการปรับละเอียดได้มากขึ้นนะครับรอบหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะหมุนได้หลายรอบมากนะครับเขาจะมีการทดรอบมีความละเอียดสูงนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า potentiometer แบบทดรอบนะครับหาซื้อได้ตาม Lazada ตาม Shopee นะครับตัวนี้นะครับทนกระแสสูงสุดได้ทนกระแสสูงสุดทนพลังงานที่ผ่านตัวมันได้2วัตต์นะครับ2วัตต์คืออะไรนะครับสมมุติว่าถ้าเราป้อนไฟ V-in เข้ามา5โวลต์นะครับเมื่อมีการดึงกระแสสูงสุดที่ 0.5 แอมป์เนี่ยนะครับก็คือ2วัตต์นะครับ 0.5 คูณ 0.5 คูณ 5 โวลต์นะครับ 0.5 แอมป์คูณ 5 โวลต์เนี่ยก็คือ2วัตต์นะครับเขาจะทนได้ประมาณ 0.5 แอมป์ที่แรงดัน5โวลต์สมมตินะแต่ถ้าเกิดแรงดัน12โวลต์ก็กระแสก็จะทนได้ต่ำลงนะครับเนี่ยนะครับเวลาเราไปซื้อเราก็ต้องดูด้วยนะครับอันนี้มันวัตต์นะครับอันนี้2วัตต์ก็ถือว่าต่ำอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าโหลดเวลามันช็อตเนี่ยมันจะดึงกระแสสูงถูกไหมมันจะกินกระแสสูงมากกว่า2วัตต์เราก็ถ้าใช้ตัวนี้ตรงๆเลยเนี่ยตัวนี้จะช็อตเลยนะครับช็อตเลยนะตัวนี้จะไหม้ช็อตเลยแล้วบางทีในอาร์คติดหมุนไม่ได้ก็มีนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นค่า200โอห์มนะครับ200โอห์มนี่ก็กระแสจะผ่านตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับก็คือเอาโวลต์เตจสูงสุดนะครับหารด้วย200โอห์มเลยนะครับก็จะได้กระแสสูงสุดออกมานะครับประมาณนี้นะครับเนี่ย200โอห์มนะบวกลบ 5% นะครับองศาเซลเซียสบวกลบ 3% อะไรประมาณนี้นะครับหลักการเดียวกันเลยเห็นไหมครับเขาจะมีขา1ขา2ขา3เห็นไหมเขามาร์กไว้ให้นะครับขา1ขา2ขา3เนี่ยเขามาร์กไว้ให้เห็นไหมครับขา1ขา2ขา3เห็นไหมมันสลับตำแหน่งกันเลยนะเนี่ยแต่ว่าถ้าเราจำว่าขา1เนี่ยตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ยเขานิยมต่อแบบไหนครับขา1เขาจะเอาไปลงกราวนะครับขา3เนี่ยคือไฟเข้าส่วนไฟออกคือขา2คือตรงไหนครับคือตรงนี้นะตำแหน่งนี้นี่อันนี้ก็คือเวลาอันนี้มันก็คือเลื่อนได้นะเลื่อนได้ปั๊บไฟออกก็จะเป็นขา2ตรงนี้นะไฟออกนะครับไฟเข้านะครับกราวนะครับส่วนเรื่องการต่อสลับตำแหน่งเนี่ยมันทำได้นะทำได้แต่จะให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลักการสากลเขาจะต่อแบบนี้นะขา1เนี่ยเป็นกราวขา2เป็นไฟออกขา3เป็นไฟเข้านะครับเราก็จะเอาขาไฟออกเนี่ยนะครับไปกระแทกไบอัสทรานซิสเตอร์นะครับกระแทกไบอัสทรานซิสเตอร์ก็จะปล่อยแรงดันออกมาตามที่แรงดันที่มันได้รับไปกระแทกนะครับสมมติว่าเรากระแทกไปที่5โวลต์นะครับกระแทกไปที่5โวลต์ทรานซิสเตอร์เนี่ยเขาก็จะออกประมาณ5โวลต์บวกลบนะครับ5โวลต์ลบลงอาจจะลบมานิดหน่อยนะครับเพราะเขามีค่าตกค่อมของตัวทรานซิสเตอร์อยู่นะหลักการเป็นประมาณนี้นะขา1ขา2ขา3เห็นไหมเขาจะสลับตำแหน่งกันไม่ใช่1 2 3อย่างนี้นะแล้วก็ไม่ใช่1 2 3อย่างนี้เห็นไหมเวลาเราดูเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเนื่องจากว่าทำไมเขาถึงเขียนมาร์กไว้นะครับบางยี่ห้อจะไม่เขียนมาร์กไว้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเขาจะวางผิดหลักรูปแบบสากลนะครับถ้ารูปแบบสากลเนี่ยนะครับอย่างตัวเนี้ยอันนี้เขาจะวางรูปแบบสากลนะครับแบบไม่ทดรอบนะครับ
แบบสากลก็คือขา1ขา2ขา3หันด้ามจับเข้าตัว1 2 3นะครับด้าน3นี่จะเป็นไฟเข้าขาออกจะเป็นขา2ขา1เนี่ยเอาไปแตะกับกราวนะครับมันก็จะมีโวลเตจดีไวเดอร์ออกมาที่ขา2นะอันนี้ก็คือเขาวางตำแหน่งที่มาตรฐานสากลถูกไหมส่วนตัวเนี้ยเขาจะพอเขาออกแบบมานะครับอย่างตัวนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าหากันเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันเรียงกันแบบไหนเนี่ยใครจะไปรู้ใช่ไหมหลักการผลิตสินค้านะครับเขาก็จะมีมาร์กไว้เห็นไหมเขาก็จะให้ดูว่าอันนี้ขา1นะครับขา2อยู่ตรงนี้นะครับขา2นะขา3เห็นไหม1 2 3เห็นไหมสลับกันแต่ว่าเวลาเราจำนะครับขา1เอาไปแตะกับกราวขา2เป็น V out ขา3เป็น V in นะครับหลักการเป็นประมาณนี้ได้ความรู้เรื่องตัวต้านทานแบบทดรอบแล้วนะตัวที่3ที่เราจะใช้คืออะไรนะครับก็ทรานซิสเตอร์เหมือนเดิมนะครับทรานซิสเตอร์เราก็จะเป็นแบบ NPN นะครับอุปกรณ์ที่ผมหาได้นะครับก็คือผมจะใช้ทรานซิสเตอร์นะครับจะใช้ทรานซิสเตอร์เพราะว่ามันขยายเสียงได้ด้วยนะครับผมก็เลยสั่งซื้อแบบทรานซิสเตอร์มานะครับมันก็อาจจะปล่อยกระแสได้ไม่เยอะมากหรอกนะครับแต่ว่าเราต้องระบายความร้อนให้มันด้วยแต่ว่ามันก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ประมาณนึงนะครับผมก็เลยใช้ทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้เป็น NPN นะครับเป็น TIP 120นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ NPN นะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้นะครับเราจะต้องหาตาทิพย์นะครับตาทิพย์คืออะไรนะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์โวลต์แอมมิเตอร์นะครับตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่ Shopee Lazada เหมือนกันนะครับก็จะตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าซื้อตัวหนึ่งจากต่างประเทศมานะมันก็จะอยู่ประมาณ40กว่าบาทนะครับถ้าซื้อในไทยก็อยู่ประมาณตัว50 ถึง 80 บาทนะครับก็จะบวกกำไรไปสายไหนเป็นสายไหนนะครับเราก็มาเช็คนะครับนี่เห็นไหมเขาจะมี R ตรวจจับกระแสอยู่เห็นไหมครับ R จับกระแสนะครับ R จับกระแสเนี่ยจะค่อมระหว่างขั้วลบกับขั้วลบเนี่ยแดงเส้นใหญ่นี่ก็คือลบนะแต่ว่าเขาทำมาให้ดูเฉยๆนะครับจะค่อมกันไว้เห็นไหมมันจะค่อมกันอยู่นะครับเพื่อดูความต่างของกระแสไฟฟ้าเมื่อเทียบกับเวลาเนี่ยก็จะถูกประมวลผลด้วย IC นะครับ IC เบอร์อะไรเนี่ยเขาจะไม่บอกมานะครับตัวนี้เขาลบออกไปแล้วนะครับเขาลบเบอร์ออกไปก็คือถ้าเกิดว่า IC ช็อตนะครับถ้าเกิดว่าได้รับแรงดันสูงเกินพิกัดเกินไปเนี่ยตอนนี้เกินที่เขาจะรับได้เนี่ยเขาจะช็อตพอเขาช็อตเนี่ยตัวนี้จะร้อนขึ้นมาพอร้อนขึ้นมาเราจะไปหาตัวมาเปลี่ยนก็ไม่ได้นะครับหาตัวมาเปลี่ยนก็ไม่ได้เพราะว่าเขาลบเบอร์ออกไปก็คือต้องทิ้งเลยนะครับต้องทิ้งเลยนะอันนี้จะเป็นกราวทั้งคู่นะครับอันนี้จะเป็นกราวจากแหล่งจ่ายส่วนอันนี้เป็นกราวโหลดนะครับเขาจะเปรียบเทียบกันระหว่างกราวโหลดกับกราวแหล่งจ่ายเนี่ยนะครับส่วนสายเหลืองนะครับสายเหลืองกับสายแดงเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นไฟเลี้ยงแล้วก็เป็นสายที่ต้องการตรวจจับแรงดันนะครับต้องการตรวจจับแรงดันนะครับแล้วก็เอามัดรวมกันแล้วก็ใส่ปากคีบเลยนะครับส่วนขาดำตรงนี้ก็เป็นกราวเหมือนกันนะครับเป็นกราวของไฟเลี้ยงนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องใช้เพราะว่าตัวนี้เราใช้ร่วมกันแล้วนะครับตัวดำนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับหลักการเป็นประมาณนี้ตรวจจับแรงดันได้สูงสุด100โวลต์นะครับแรงดันสูงสุดได้100โวลต์อย่าเอาไปจับpower supply นะ power supply ฝั่งไฟสูงเนี่ยมัน300โวลต์นะครับก็จะทำให้ตัวนี้เสียหายเลยนะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับทรานซิสเตอร์นะครับโพเทนเชียลมิเตอร์แล้วก็โวลต์แอมมิเตอร์นะครับวิธีการต่อเป็นยังไงนะครับการต่อเดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะครับการต่อ3ตัวเนี้ยนะครับหลักการเดียวกันเลยนะครับไปดูคลิป potentiometer นะครับจะมี3 EP นะครับ3 EP เนี่ยจะมีเบื้องต้นนะครับการขับกระแสสูงให้โหลดแล้วก็มีการตรวจวัดตอนหลังซื้อมาอะไรเป็นประมาณนี้นะตัวเนี้ยไปดูได้ที่คลิป potentiometer ที่ผมทำไว้นะเดี๋ยวผมใส่เครื่องหมายตกใจไว้ด้านบนนะครับคุณก็ไปดูเพิ่มนะครับแต่การต่อตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปอย่างไวนะครับเพราะว่าคลิปนี้จะไปซ่อม DVD นะครับแต่ว่าเราจะเสริมให้ในคลิปนี้นะครับเราจะสอนการต่อโวลต์แอมมิเตอร์ให้นะครับก็เดี๋ยวยกไปก่อนนะครับยกไปเราจะไปอย่างเร็วนะคลิป potentiometer ปล่อยกระแสสูงให้โหลดนะไปดูย้อนหลังนะตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่12โวลต์นะครับบวกลบ12โวลต์นะแบตเตอรี่12โวลต์เนี่ยนะครับก็จะมาโวลเตจดีไวเดอร์ก็คือ potentiometer นั่นแหละนะครับก็ต่อแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือกราวนะขั้วลบก็คือกราวนะครับขา1คือกราวนะครับขา2คือ V out นะครับขา3คือ V in นะครับหลักการเป็นประมาณนี้เลยนะครับคราวนี้
เราได้ขา2มาแล้วเนี่ยขา2เนี่ยที่เราปรับแรงดันมาแล้วเนี่ยเราจะเอามา bias transistor นะครับทรานซิสเตอร์ก็จะไฟเลี้ยงเนี่ยนะครับไฟเลี้ยงเขาก็จะมาจากเนี่ยนะเรา bias นะครับตรงนี้ก็จะมีแรงดันที่12โวลต์นะครับ12โวลต์มารออยู่นะครับแรงดันที่เราปรับมาเนี่ยก็ตั้งแต่0ถึง12โวลต์นั่นแหละเราสามารถปรับมาได้นะครับมา bias transistor ก็จะปล่อยออกมาที่แรงดัน12โวลต์นะครับกระแสเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับโหลดนะครับขึ้นอยู่กับโหลดว่าเขาจะกินกระแสได้มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับอัตราการปล่อยกระแสออกมาตรงนี้ด้วยนะเขาจะปล่อยมาประมาณหนึ่งแต่มันก็เพียงพอนะครับเพียงพอนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เวลาที่จ่ายกระแสสูงออกมาเนี่ยเขาจะร้อนนะครับแอมป์เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้นะครับตามโหลดนะครับเราก็จะได้มาไฟอยู่ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราปรับที่มาที่5โวลต์ตรงนี้ก็จะออกประมาณ4.6 4.7โวลต์นะครับเพราะว่ามันจะมีแรงดันตกค่อมอยู่ระหว่างตรงนี้ด้วยนะเราก็อาจจะต้องปรับเกินนิดนึงนะครับปรับเกินนะครับคราวนี้ตรงนี้ก็จะได้เป็นไฟ Vout ออกมา Vout ที่ผ่านการกระแสสูงมาแล้วนะกระแสสูงที่เป็นปรับมาแล้วจากทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับเราจะไม่ใช้ตรงนี้โดยตรงนะครับสมมุติว่าเราใช้ตรงนี้ไปใส่โหลดโดยตรงเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ได้นะครับเราก็จะใช้ทรานซิสเตอร์ในการให้เขาแบ่งภาระไปนะครับโวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะโวลต์แอมป์มิเตอร์ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีไฟเลี้ยงก็จะมีสายที่เป็นกราวแล้วก็จะมีกราวแรงจ่ายแรงจ่ายเนี่ยนะครับแรงจ่ายก็คือสายดำนะครับแรงจ่ายคือสายดำนะครับดำใหญ่นะครับส่วนกราวโหลดนะครับกราวโหลดก็คือแดงนะครับกราวโหลดคือแดงใหญ่นะครับแดงใหญ่นะครับไฟเลี้ยงส่วนไฟเลี้ยงกับไฟที่จะต้องการตรวจจับแรงดันนะครับก็คือสีเหลืองเล็กนะครับสีเหลืองเล็กกับสีแดงนะครับเหลืองแดงนะครับโอเคได้มาแล้วนะเราได้มาแล้วคราวนี้เวลาเราเอาไปต่อเราจะต่อยังไงนะครับเวลาเราเอาไปต่อนะครับเราจะเอาสายที่ต้องการตรวจจับนะครับก็คือสายเหลืองกับสายแดงเล็กเนี่ยนะครับเหลืองกับแดงเล็กเนี่ยไปแตะที่ Vout นะครับ Vout นะไปแตะที่ Vout ก็จะได้ไฟเลี้ยงมาไฟเลี้ยงตัวนี้เขาจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ4โวลต์นะครับเขาจะทำงานก็คือเมื่อเขาได้รับแรงดันมาที่4โวลต์เนี่ยนะครับเขาจะทำงานได้นะครับเขาจะทำงานได้4โวลต์ถึง100โวลต์เนี่ยนะครับห้ามเกิน100โวลต์นะต้องดูสเปคเขานะบางสเปคก็สูงสุดแค่ประมาณ30 โวลต์นะครับแต่ว่าตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยดีเทคสัญญาณได้สูงสุด100โวลต์นะครับก็เอา4โวลต์เนี่ยคือเขาสตาร์ททำงานเขาจะโชว์ตัวเลขออกมานะครับส่วนสายกราวโหลดเนี่ยนะครับคราวนี้สมมุติว่าโหลดเราเป็นหลอดไฟแล้วกันเนาะโหลดเราเป็นหลอดไฟมาเนี่ยนะครับอันนี้คือโหลดนะครับอันนี้โหลดบวกโหลดลบนะขั้วลบนะครับโหลดขั้วลบเนี่ยโหลดของขั้วลบเนี่ยขั้วลบของโหลดเนี่ยเอาไปต่อกับสายแดงนะครับสายแดงก่อนนะครับส่วนสายดำใหญ่เนี่ยเอาไปแตะกับกาวแรงจ่ายใหญ่นะครับเขาจะมีการบวกลบคูณหารกันนะครับแล้วก็ไปเข้า IC ประมวลผลว่ากินกระแสไปเท่าไหร่นะครับเรื่องสายกราวเนี่ยนะครับคือดักจับกระแสนะครับส่วนสายแดงกับเหลืองเนี่ยคือดักจับโวลต์เตจนะครับนี่หลักการเป็นประมาณนี้นะโวลต์แอมมิเตอร์นะครับสายเหลืองเล็กนะครับต่อกับไฟ Vout ที่ออกจากทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ต่อจาก Vout เนี่ยก็ไปเข้าโหลดนะครับเข้าโหลดก็อาจจะรอไปตรวจตำแหน่งไหนของการช็อตแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ไล่ระดับโวลต์เตจดีไวเดอร์ไล่ระดับ potentiometer เนี่ยให้ได้แรงดันที่4โวลต์เขาจะโชว์ออกมานะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้นำไปใช้กับการตรวจสอบไฟที่รอบๆ CPU หรืออะไรในคอมพิวเตอร์เนี่ย4โวลต์ใช้ไม่ได้นะ4โวลต์ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ที่ผมจะซ่อมเนี่ยเขาใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่5โวลต์ก็เลยตรงนี้ใช้ได้ผมก็เลยจะมาบอกว่านะครับเราสามารถท
ทำตัวโวลต์แอมมิเตอร์ใช้เองก็ได้นะครับโดยใช้ทรานซิสเตอร์ตัวเดียวนะครับแล้วแบตเตอรี่แล้วก็ตัว potentiometer นะครับสายแดงเนี่ยสายแดงเหลืองเนี่ยคือไฟเลี้ยงแล้วก็เอามาจับตรงนี้เลยนะจับไว้นะครับมันก็จะเข้าโหลดใช่ไหมโหลดจะครบกระบวนการก็คือจบที่ขั้วลบนะครับขั้วลบเนี่ยของโหลดเนี่ยเอาไปต่อกับสายแดงนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะให้ดูภาพไปก่อนสายแดงใหญ่นะครับแดงใหญ่เนี่ยต่อกับสายแดงนะครับส่วนสายดำใหญ่เนี่ยก็คือกราวของแรงจ่ายกราวแรงจ่ายมาจากแรงจ่ายเลยนะ12โวลต์เนี่ยเห็นไหมโวลต์แอมมิเตอร์เขาจะทำงานประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจากนั้นเราจะไปตรวจซ่อมนะครับตรวจซ่อมอุปกรณ์ของเรานะครับก็ผมก็ต่อนะครับต่อแบบนี้นะก็เพื่อไม่ให้เป็นการที่มันเข้าเฟรมกล้องนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยผมจะเอาไว้ข้างนอกนะฮะแบตเตอรี่ขอไว้ข้างนอกนะเพราะว่าติดเฟรมนะครับผมจะใช้เป็นสายต่อออกมานะครับสายต่อออกมาตรงนี้นะครับเนี่ยสายต่อออกมาอย่างนี้ต้องระวังไม่ให้ขั้วลบถึงขั้วบวกนะครับต้องระวังนะก็อุปกรณ์พวกปากคีบเนี่ยมีขายที่ร้านอมรนะถ้าซื้อด่วนเนี่ยไปหาซื้อที่ร้านอมรนะครับร้านอมรมีขายอยู่ทั่วประเทศนะครับเราก็ได้แหล่งจ่ายมาแล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับนี่เห็นไหมเมื่อเราอาร์คนะครับปั้งอันนี้ก็คือเขายังไม่ปล่อยกระแสนะครับกระแสยังไม่อาร์คนะครับเนี่ยอันนี้น่าจะกระแสต่ำๆนะเพราะว่าถ้าแบตเต็มกระแสจะสูงมากนะเพราะว่าแบตไม่ได้ชาร์จนะครับอันนี้ก็เลยไม่สปาร์กแต่ว่ามีไฟอยู่นะครับมีไฟอยู่นะครับมีไฟจากนั้นเราก็เอาไว้ก่อนนะครับจากนั้นตัวที่เราจะใช้นะครับก็คือทรานซิสเตอร์นะครับแล้วก็เอามาคีบนะครับคีบที่ไฟเลี้ยงไว้คีบที่ไฟเลี้ยงทรานซิสเตอร์ไว้12โวลต์นะครับแล้วก็อันนี้คือ Vout นะครับอันนี้คือ Bias Transistor นะครับ Bias Transistor นะครับ Bias Transistor มันจะออกจาก Voltage Divider นะครับแล้วก็ออกจากตัวนี้นะแล้วก็เอาVout ก็คือตัวนี้เดี๋ยวอุปกรณ์ไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะต้องบัตรกรีช่วยนะครับบัตรกรีช่วยนิดนึงนะครับอุปกรณ์ไม่พอผมก็ได้ Vout มาแล้วนะ Vout เราเอาไป Bias Transistor ด้วยนะครับ Vout เนี่ยไป Bias Transistor ก็คีมหนีบเลยนะครับ Bias Transistor ขา B นะสายสีเหลืองนะครับซึ่งหนึ่งก็คือขา B นะครับแล้วก็แรงดันที่เราต้องการตรวจจับตรงนี้นะครับก็คือแล้วก็คีบไประหว่างทำก็คืออันนี้คือโมเดลเฉยๆนะแต่ว่าถ้าเราจะทำใช้งานจริงเนี่ยแนะนำให้ทำใส่บอร์ดดีๆนะครับเดี๋ยวบอร์ดผมกำลังสั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวเวอร์ชั่นเต็มเนี่ยก็จะมาพาทำในวันหลังนะครับ2ตัวนี้ยังนะครับแล้วก็นี่ตัวนี้คือไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงทรานซิสเตอร์นะครับไฟเต็มนะครับ12โวลต์นะครับก็ต่อเข้าไปนะครับแล้วก็ไฟ Voutไฟ Vin คือขา3นะครับขา3ก็ Vin ก็ต่อจากตรงแบตเตอรี่หรือตรงขาทรานซิสเตอร์ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเหลือกราวนะกราวคือสายขาวนะครับสายขาวกราวจากแรงจ่ายนะครับก็คือต่อกับเส้นดำใหญ่นะครับดำใหญ่นะครับเมื่อเขาครบวงจรประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเขาครบวงจรประมาณหนึ่งแล้วนะครับตัว Voltage Divider เขาก็จะทำงานนะครับอันนี้เขาจะครบวงจรประมาณหนึ่งแล้วนะเนี่ยเห็นไหมต้องระวังนะครับนี่เห็นไหมเขาจะครบวงจรแล้วพอครบวงจรประมาณหนึ่งเนี่ยเขาจะโชว์ตัวเลขออกมานะครับแต่ว่ากระแสเนี่ยเรายังไม่ได้ดีเทคของโหลดนะครับตัวนี้เราจะต้องเอาไปต่อกับขั้วลบของโหลดนะครับซึ่งเรายังไม่ได้ทำนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนก็เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะปรับแรงดันมาอยู่ที่5โวลต์นะครับปรับแรงดันมาให้5โวลต์ตรงนี้เราจะต้องใส่ขั้วลบด้วยนะตรงนี้นะครับเอาขั้วลบใส่เนี่ยถ้าเรา
ถ้าเราปรับเราต่อไม่ครบวงจรเนี่ยเห็นไหมโวลเตจจะไม่ลดเห็นไหมครับนี่ยังไม่ครบวงจรนะตรงนี้ต้องไปแตะกับกราวเห็นไหมนี่เห็นไหมยังไม่ลดนะครับเนี่ยเห็นไหมค่าไม่ลดลงนะครับของ potentiometer นะครับสายกาวของ potentiometer แตะกับเส้นไหนได้นะบ้างนี่ตรงนี้แล้วก็มาต่อกับกราว potentiometer นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมดับไปแล้วนะครับเนื่องจากว่า voltage divider ค่าต่ำกว่า 3.5 โวลต์ 4 โวลต์นะครับเราก็ค่อยๆหมุนขึ้นนะครับค่อยๆหมุนขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ 4 โวลต์แล้วนะปรับไปที่ 5 โวลต์ครับเพราะว่าไฟที่เราต้องการตรวจสอบเนี่ย5 โวลต์ 5.2 ก็ได้ครับประมาณนี้นะเห็นไหมมาแล้วเห็นไหมครับลองเลื่อนไปจนถึง 12 โวลต์เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเห็นชัดแล้วนะว่า potentiometer ใช้ยังไงนะครับนี่ตามรูปนี้เลยนะคู่กับ volt ammeter นะครับใครไม่เข้าใจเรื่อง potentiometer นะครับเรื่องขาการต่อใช้งานไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ potentiometer นะครับพูดเกือบ1 ชั่วโมงเลยนะครับละเอียดมากตัวนี้นะครับหมุนขึ้นนะครับผมเอาไว้ที่5 โวลต์นะครับสแตนบายไว้รอเลย5 โวลต์ตรงๆเลยครับ5 โวลต์นะอันนี้ผมเอาวางไว้ก่อนนะครับ5 โวลต์นะครับเนี่ย5 โวลต์นะแบตเตอรี่นะครับจากนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะซ่อม DVD นะครับเราจะหาตัวช็อตของ DVD นะเราจะซ่อม DVD เนี่ย DVD ตัวนี้อาการคือไฟเข้านะครับแต่เมื่อเวลาใส่แพดเข้าไปแล้วไม่อ่านนะครับไฟ DVD ก็เด้งออกปกตินะครับมีไฟตรงนี้แสดงสถานะกระพริบนะครับคราวนี้ DVD เนี่ยแบบ external แบบพกพาเนี่ยนะครับยังเป็นที่นิยมใช้อยู่ในสายช่างนะครับซึ่งตัวนี้ของผมเองนะครับมันเสียนะครับผมก็เลยจะต้องซ่อมนะครับผมมี2 อันนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะครับเวอร์ชันแรกเนี่ยเขาจะมีทั้งไฟเลี้ยงแล้วก็ไฟ USB นะครับ USB จะเป็นหัวไฮสปีดนะครับที่เหมือนกับปรินเตอร์อย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆถ้าเราใช้แค่ USB อย่างเดียวได้ไหมได้ครับถ้าไฟพอนะครับถ้าเราใช้ไฟเลี้ยงได้ด้วยไหมได้ครับเพื่อเสริมกระแสนะครับเดี๋ยวผมแกะออกมานะครับคราวนี้เนี่ยครับแกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ DVD เนี่ยนะครับ DVD แบบ external เนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัว DVD นะครับแล้วก็บอร์ดทำหน้าที่อะไรนะครับบอร์ดทำหน้าที่แปลงสัญญาณจากฮาร์ดดิสก์ SATA เนี่ยนะครับไปเป็นสัญญาณ USB นะครับเพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจนะครับเพื่อเรียงบิตเรียงไบต์ใหม่นะครับเพราะรูปแบบของการสื่อสารแบบSerial ATA เนี่ยกับ USB เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นสัญญาณนาฬิกานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับนี่เขียนว่า 25M นะครับนี่เห็นไหม 25M 25 ล้านครั้งต่อวินะครับตรงนี้ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับทำไมผมถึงบอกว่าบอร์ดเสียนะครับเพราะว่าผมลองเปลี่ยน DVD เนี่ยนะเปลี่ยนตัวดีๆเข้าไปก็ไม่อ่านเหมือนกันนะแสดงว่าตัวนี้เสียแน่นอนนะครับเราจะมาตรวจซ่อมที่ตัวนี้นะครับเราจะตรวจซ่อมตัวเซอร์กิตบอร์ดเนี่ยนะครับเนี่ยเหมาะกับพื้นฐานนะครับเพราะว่ามีวงจรน้อยๆมากนะครับพอวงจรน้อยเนี่ยเราก็ตรวจซ่อมง่ายนะครับส่วนวงจรไหนไปไหนเนี่ยจะไม่ขอไล่นะเพราะว่าผมก็คงงงนะครับมีตัวไหนมันช็อตบ้างนะครับมีตัวไหนมันช็อตบ้างนี่มี IC ตัวหนึ่งนะครับมี IC ตัวเนี้ย IC ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงสัญญาณจาก SATA นะครับไปเป็นสัญญาณ USB นะครับไปเป็นสัญญาณ USB นะครับนี่ก็จะมีตัวเก็บประจุอยู่3ตัวนะครับตัวเก็บประจุอยู่3ตัวตัวเก็บประจุเนี่ยครับตัวเก็บประจุนะตัวเก็บประจุเนี่ยจะทนแรงดันได้สูงสุด16 โวลต์นะครับแล้วก็แต่ละตัวจะจุอยู่ที่220 ไมโครฟาราดนะครับไมโครฟาราดแล้วก็มีการต่อขนานกัน3ตัวนะครับมีการต่อขนานกัน3ตัวเนี่ยพอต่อขนานกันก็จะได้ความจุเนี่ยก็คือ220 ไมโครบวก3เนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณ660 ไมโครฟาราดนะก็เวลาเราตรวจซ่อมอย่างเงี้ยครับเราจะต้องหากราวก่อนนะครับหากราวนะครับว่าอันไหนเป็นกราวนะอันไหนเป็นกราวนะครับเราก็จะทิ่มไปอันไหนเป็นกราวเนี่ยนะครับเราก็จะ
เราจะต้องเอาขั้วลบเนี่ยไปแตะกับกราวนะครับขั้วลบแตะกราวแล้วก็ด้านไหนเป็นไฟเลี้ยงเราก็จะต้องหาเหมือนกันนะครับด้านไหนเป็นไฟเลี้ยงเนี่ยไฟเลี้ยงก็คือเป็นไฟ USB เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันมีอยู่4พอร์ตเราก็จะต้องหาเหมือนกันนะครับวิธีการหาเราอาจจะเริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นไฟแหล่งเดียวกันนะครับขั้วบวกก็คือเข็มอยู่ด้านในมันไปเชื่อมต่อกับด้านไหนของแผ่นข้างหลังแล้วก็มาร์กไว้เราก็จะได้ขั้วบวกมานะครับเราได้ขั้วบวกขั้วลบแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะตรวจซ่อมได้นะครับเราได้ขั้วบวกขั้วลบแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตรวจซ่อมได้นะต้องหาขั้วบวกกับขั้วลบก่อนนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ